ปกติอ่าวไทยบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยจะได้เจอกับพายุโซนร้อนครั้งล่าสุดที่เราเจอนี่ใช่ปีเมื่อครั้งที่แหลมตะลุมพุกตอนนั้นไหมคะค่ะคือก่อนพอหลังแหลมตะลุมพุกเนี่ยเป็นพายุโซนร้อนแฮเรียตแล้วก็มาอีกปี40 41เป็นพายุไต้ฝุ่นเกครับแล้วก็มาปีนี้เป็นพายุโซนร้อนที่เรากำลังจับตาดูคือพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยค่ะณปัจจุบันเนี่ยคือศูนย์กลางของพายุเนี่ยอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนล่างนะคะก็อยู่ตรงลัติจูดประมาณ6 องศาเหนือลองซิจูด108.0 องศาตะวันออกนะคะค่ะทีนี้ที่ทางการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยมุ่งมาทางประเทศไทยใช่ไหมครับท่านรองฮะใช่ค่ะตอนนี้ทิศทางของพายุเนี่ยเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะคะด้วยความเร็วประมาณ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็คาดว่าพายุเนี้ยคืออีกประมาณคือหน้าช่วงของวันนี้วันที่2นะคะคือตัวแบนของพายุเนี่ยแบนเมฆเนี่ยที่ไปเลี้ยงพายุเนี่ยเราว่านะเราคาดว่าในช่วงของประมาณบ่ายค่ำของวันนี้ตัวแบนเมฆเนี่ยมันก็จะคุมแถวจังหวัดภาคใต้ตอนล่างก็คือประมาณพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสของวันนี้นะคะวันที่2วันที่3พอวันที่4เนี่ยการเคลื่อนตัวของพายุเนี่ยคาดว่าจะขึ้นเหนือมาอีกนิดนึงตัวแนวของพายุที่จะเข้าของบ้านเราเนี่ยก็คือถ้าเรามองจากณวันนี้นะคะก็คาดว่าจะอยู่ประมาณของจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ก็คือเรากำลังจับตาดูว่าพายุเนี้ยกำลังจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางเข้าในจังหวัดไหนของภาคใต้แต่ณวันนี้ที่เรามองเนี่ยก็คือแนวของพายุก็ประมาณชุมพรสุราษฎร์ประมาณวันที่4อะค่ะที่จะเคลื่อนเข้าใกล้ภาคใต้ของเราครับทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือฝนตกหนักแน่ๆทีนี้พี่น้องประชาชนที่เขายังไม่ทราบว่าบางทีวันหนึ่งฝน200-300 มิลลิเมตรต่อวันเนี่ยมันหนักขนาดไหนแล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับท่านรองครับคือในส่วนของเราก็จับตาดูคือความรุนแรงของพายุณปัจจุบันเนี่ยคือพายุโซนร้อนแต่ที่เรากลัวอีกอันนึงก็คือเรื่องของลมจะแรงแล้วก็คลื่นอาจจะเจอคลื่นฝั่งความสูงของคลื่นเนี่ยมันก็คงจะสูง 4-6 เมตรได้นะคะนับถ้าความรุนแรงนับเป็นโซนร้อนนับที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันน่ะนะคะครับค่ะส่วนฝนเนี่ยฝนหลายพื้นที่ก็คงจะประมาณ100-200 มิลลิเมตรก็คือถ้าตกแบบคือตัวพายุมันจะมีการเคลื่อนตัวถ้าเกิดเคลื่อนตัวเร็วเนี่ยฝนมันก็จะสะสม1-2 วัน100-200 เมตรเนี่ยมันก็คงจะเกิดน้ำท่วมในที่ถ้าเกิดลงเขาน้ำก็คงจะน้ำป่าแล้วก็ต้องระวังค่ะตอนนี้เราประเมินระดับความรุนแรงของพายุลูกนี้เราคาดการณ์ค่ะว่าจะเทียบเท่ากับไต้ฝุ่นเกไหมคะคงคือเราก็จับตาดูอยู่นะคะก็คงคาดว่าจะประมาณพายุโซนร้อนนะคะความรุนแรงก็คงที่จะเคลื่อนเข้าสู่ภาคใต้น่าจะประมาณพายุโซนร้อนคือโซนร้อนเนี่ยก็คือถ้าเราเทียบเนี่ยก็เหมือนกับที่เคยเข้าก็คือพายุโซนร้อนแฮเรียตสมัยก่อนที่เข้าประมาณแหลมตะลุมพุกแต่ในตอนนั้นก็เกิดความเสียหายรุนแรงทั้งแหลมเลยใช่ค่ะก็ประเมินไว้เบื้องต้นว่าน่าจะใกล้เคียงกับครั้งนั้นครับท่านรองครับทีนี้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ถ้าเกิดว่าจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนี่ยปกติแล้วมีช่องทางไหนบ้างสำหรับกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ครับค่ะของศูนย์เรามีศูนย์ภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่จังหวัดสงขลานะคะที่กำลังคือเขาก็เฝ้าติดตามดูก็คือเป็นกรมอุตุมันเป็นอยู่ในพื้นที่ของที่ดูแลอยู่ตรงภาคใต้ทั้งหมดของภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็คือศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะส่วนของกรุงเทพเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะสอบถามข่าวด่วนได้ที่กองพยากรณ์อากาศส่วนกลางนะคะสายด่วน1182ตลอด24 ชั่วโมงหรือว่าดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่เว็บ www.tmd.go.th ค่ะค่ะถ้าเกิดถามในมุมของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ณวันนี้เราจะต้องเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงแล้วหรือยังคะก็คือถ้าเรามองจากณวันนี้ตัวแนวพายุที่จะเคลื่อนเข้าภาคใต้เนี่ยในแนวจังหวัดที่ระบุไว้นะคะก็คงจะประมาณวันที่4
บ่ายวันที่4ไปแล้วอ่ะก็คือตัวพายุก็คงจะเคลื่อนผ่านภาคใต้แต่ณปัจจุบันเนี่ยตัวแบนเมฆก็คือมันก็เหมือนกับว่าตัวแบนเมฆที่ไปเลี้ยงพายุอะค่ะ ครับ ตอนนี้ก็เข้าใกล้แถบทางภาคใต้ตอนล่าง ประมาณสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณช่วงของค่ำวันนี้น่าจะเจอฝนตกค่อนข้างจะเยอะอยู่ แต่ถ้าเทียบกับคือความรุนแรงมันก็ยังไม่ถึงกับว่าในช่วงของวันที่3-4-5 คือจะมีความรุนแรงจะกินพื้นที่มากกว่านั้น ใช่ค่ะฝนตกก็คงเป็นฝนตกเป็นบริเวณกว้างอะค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเตรียมตัวไว้ได้ก่อนก็ คือเรื่องของลมอะค่ะ ค่ะ ครับรับทราบครับท่านรองครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ค่ะถ้ายังไงก็ติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะ ได้ครับ ขอบพระคุณครับท่านรองกรวีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ